สวัสดีค่ะก็เมื่อกี้สัญญาณเน็ตหลุดไปนะคะเดี๋ยวคราวนี้แอดมินจะพาเดินลุยดูหิมะกันเลยนะคะว่าหิมะเป็นอย่างไรก็ตามแอดมินมาเลยค่ะตามกันมาเลยนะคะตามกันมาเลยค่ะก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวพาดูนะว่ามันเป็นอย่างไรนี่ค่ะด้านบนเห็นปะคะหนาวมากตอนนี้อากาศ9องศานะคะแต่ว่าแอดมินรู้สึกเหมือน-9ยังไงบอกไม่ถูกหนาวมากค่ะตอนนี้แบบว่าอากาศหนาวสุดๆเลยค่ะเนี่ยค่ะเห็นเดี๋ยวให้ดูสโนว์เฟกนะคะเดี๋ยวไอมินเปิดกล้องหน้าเนาะให้ดูสโนว์เฟกนี่ค่ะเห็นสโนว์เฟกปะคะสโนว์เฟกคืออะไรก็คือหิมะที่ตกลงมาเป็นดาวนะคะเนี่ยค่ะที่ญี่ปุ่นเกาหลีไม่มีนะสวัสดีค่ะคุณกิ๊กอยู่ที่ลิกิค่ะเนี่ยค่ะที่ญี่ปุ่นเกาหลีไม่มีสโนว์เฟกนะคะสโนว์เฟกต้องมาดูที่ยุโรปเท่านั้นนะคะอยู่ที่ภูเขาลิกินะคะเนี่ยค่ะหิมะตกหนักมากตอนแรกเขาโกหกเราบอกว่าฝนจะตกแต่ปรากฏว่าพอแอดมินขึ้นมากลายเป็นหิมะตกซะงั้นเนี่ยค่ะโอ้ยหนาวมากค่ะหิมะตกท่วมไปหมดเลยนะคะตอนนี้เนี่ยค่ะมันตกมา1 ชั่วโมงแล้วมันกลายเป็นให้หิมะตรงนี้หนาวมากแต่แอดมินต้องคงเดินไม่ได้ไกลนะคะเพราะว่ามันหนาวเนี่ยค่ะด้านบนแบบว่าจะให้แอดมินให้ดูหน้าแอดมินแล้วกันทุกคนจะได้รู้ว่าหิมะเนี่ยเห็นปะคะหิมะแบบว่าเต็มมากอะค่ะนี่ด้านนี้แอดมินให้ดูแล้วกันความแรงของหิมะแรงมากค่ะสวัสดีค่ะอยู่ที่เลกินะคะไม่เห็นวิวค่ะเพราะว่าหมอกปิดหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะแอดมินให้ดูตรงหน้าแอดมินแบบว่าหิมะขาวโพลนไปหมดเลยจะบอกว่าตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะแต่ว่าทำไมหนาวมากอย่างนี้แอดมินจะไม่ไหวแล้วนะคะเนี่ยค่ะหิมะตกหนักมากเดี๋ยวแอดมินให้ดูกล้องหน้านะคะเนี่ยค่ะที่แอดมินเดินมาให้ดูว่าหิมะมันลึกแค่ไหนเนี่ยค่ะมันลึกมากเลยค่ะหิมะหนาวมากสวัสดีค่ะคุณพิมพ์อยู่ที่ลิกินะคะลิกิอยู่ใกล้ๆเมืองลูเซิร์นค่ะเนี่ยค่ะให้ดูรอยเท้าที่แอดมินเดินนะคะเนี่ยค่ะหิมะตกแบบตอนแอดมินขึ้นมาตอนแรกไม่มีหิมะเลยนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเหยียบให้ดูมันลึกแบบหนามากเลยนะคะเนี่ยค่ะหนาวมากหนาวแบบลูกค้าไปยืนหลบอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันหนาวจริงสวัสดีค่ะโอ้ยหิมะเข้าปากค่ะเดี๋ยวแอดมินแพ้หิมะขอปัดกันหิมะกินไม่ได้นะคะถ้ากินท้องเสียนะคะเพราะฉะนั้นแอดมินไม่ได้เพราะมันคอมาด้วยค่ะก็เลยไม่มีที่ปิดปากตอนนี้ถ้าเกิดยืนด้านเนี้ยหิมะมันจะเข้าปากแอดมินเต็มๆหนาวมากค่ะและแอดมินแต่งตัวไม่พร้อมเพราะแอดมินไม่รู้ว่ามันจะหิมะตกขนาดนี้นะคะก็เลยแบบหนาวมากเนี่ยค่ะไม่มีอะไรเลยสวัสดีค่ะคุณน้ำฝนโอ้ยแอดมินยอมหนาวนะคะวันนี้ให้ทุกคนได้ดูหิมะตกกันจะให้ดูสโนว์เฟกอีกรอบนะเนี่ยเห็นปะคะตรงแขนเป็นดาวเลยนะคะใครอยากดูสโนว์เฟกมาที่สวิตนะคะเดี๋ยวแอดมินพาไปดูเอาแบบบรรยากาศสดๆแบบนี้เลยนะแอดมินยอมหนาวให้ทุกคนได้เห็นภาพเนี่ยค่ะตรงนี้ที่เป็นภูเขามโนรณะมากนะคะโอ้ยหนาวค่ะหิมะมันแรงมากค่ะสวัสดีค่ะคุณตวงแอดมินไม่ไหวแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปขอกางร่มก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้หิมะเหมือนลูกเห็บตกใส่หน้าเจ็บมากเลยค่ะเนี่ยค่ะเจ็บมากได้ยินเสียงใช่ไหมคะที่เสียงมันเนี่ยมันไม่ใช่ลมนะคะหิมะมันตกใส่แอดมินแล้วคือมันดังมากได้ยินใช่ไหมคะเสียงเหมือนก้อนหินตกใส่เสื้อเราอะเจ็บมือมากตอนนี้มือแดงแล้วนะคะเพราะแอดมินเป็นคนแพ้หิมะ ตอนนี้มือแดงแล้วเพราะพอมันตกใส่เราปุ๊บมันจะแบบเจ็บมากเลยแอดมินขอตัวเข้าไปเอาร่มก่อนนะคะจะได้พาทุกคนเดินแบบสะดวกสบายเพราะแอดมินเอาร่มมาด้วยเดี๋ยวนี้จะพาเดินเนี่ยค่ะคงไม่ได้ขึ้นข้างบนนะเนี่ยได้ยินเสียงหิมะปะคะมันตกใส่แบบว่ารัวๆเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณชัดทิพย์หรือเปล่าคะถ้าอ่านไม่ถูกต้องขออภัยเสียงหิมะตกใส่เสื้อแอดมินนะคะแล้วตอนนี้มือแอดมินเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วค่ะเพราะว่ามันเหมือนก้อนหินมันเสื้อมันหิมะมันตกใส่เสื้อใช่ไหมคะแล้วมันก็เหมือนหินกระแทกมือค่ะเจ็บมากอยากให้มีขอกางร่มก่อนนะคะตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้วค่ะจริงๆร่มมันกันหิมะได้นะคะมันไม่ใช่กันฝนได้อย่างเดียวเพราะหิมะมันก็คือฝนแต่มันเสียงดังเท่านั้นเองอ๋อหนาวมากค่ะเดี๋ยวแอดมินขอเอาร่มก่อนนะคะเนี่ยดูเสื้อแบบว่า
เดี๋ยวขอตัวเอาร่มก่อนนะคะ ตอนนี้อากาศ9องศานะคะแต่ว่าหนาวมากค่ะเดี๋ยวขอเอาเสื้อก่อนนะคะแล้วขอเอาร่มก่อนนะคะอันนึงนะคะสวัสดีค่ะคุณเมลบีหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะคุณลูซิลีถ้าอ่านไม่ถูกต้องขออภัยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ลิกินะคะ เดี๋ยวนี่ขอกางร่มก่อนนะคะวันนี้ไม่ไหวโอเคคราวนี้มาเลยตกรัวๆมาเลยได้ยินเสียงไหมคะเสียงหิมะกระทบกับลมนะคะมันก็จะแบบเสียงดังมากแป๊บนึงนะคะมันแรงมากค่ะเนี่ยค่ะเห็นหิมะไหมคะสวัสดีค่ะก็อยู่ที่ลิกินะคะก็เดี๋ยวสักพักแอดมินจะลงไปข้างล่างนะเพราะรถมาบ่าย 2เพราะว่ามันหนาวแบบหนาวมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ9องศานะคะเขาบอกว่าฝนตกแต่ปรากฏว่าฝนกลายเป็นหิมะแทนเพราะว่าอากาศข้างบนถ้ามันเป็นจุดเยือกแข็งมากมันจะทำให้เป็นฝนน้ำแข็งแทนนะคะเนี่ยค่ะ ใช่เลยค่ะคุณตวงระทึกมากเลยค่ะระทึกนะมากเลยอันมินตกใจมากคือเหมือนแบบว่าไม่คิดเลยว่ามาแล้วจะเจอหิมะแทนคิดว่าฝนตกเมื่อวานว่าแรงแล้วอะเมื่อวานหิมะก้อนใหญ่ก็จริงแต่ไม่หนาขนาดนี้นะคะเนี่ยอันมินให้ดูรอยเท้าคนที่เดินหิมะแบบหนามากเนี่ยค่ะที่คุณได้ยินเสียงกันดังๆนี่ไม่ใช่ฝนนะคะเสียงหิมะตกกระทบร่มแอดมินค่ะเนี่ยค่ะหนาวมากเนี่ยค่ะอยู่ที่ลิกินะคะอยู่ที่ลิกิค่ะเมื่อกี้แอดมินไม่มีร่มแอดมินเจ็บหน้ามากแต่ว่ามีร่มเวลากลางก็ระวังกันหน่อยนะคะถ้าลมมามันอาจจะอันตรายก็ได้ค่ะเพราะร่มมันจะปลิวแต่โชคดีวันนี้หิมะตกแต่ว่าลมมันไม่แรงอะค่ะสวัสดีค่ะส่งความหนาวจากลิกินะคะหนาวมากหนาวแบบสุดๆเลยค่ะเนี่ยค่ะข้างบนก็ขึ้นไม่ได้นะคะเพราะว่ามันหนาวมากค่ะเนี่ยค่ะหนาวสุดๆเลยค่ะแอดมินก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้นะเพราะแอดมินไม่ได้กล้าเดินขึ้นข้างบนข้างบนมันลื่นนะคะแล้วว่าแดดมันมองไม่เห็นด้วยสวัสดีค่ะคุณรัชกรก็เกือบลื่นนะคะแต่ว่าหิมะถ้าปกติเวลาหิมะตกใหม่อะมันยังไม่ลื่นนะคะเนี่ยค่ะพอเหยียบปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นเหมือนน้ำแข็งใสอะค่ะเพราะฉะนั้นมันเดินได้ไม่ลื่นแต่ถ้าเกิดหิมะตกเก่าแล้วมันทับถมกันเป็นเวลาหลายวันอันนั้นจะลื่นนะคะหัวแตกได้แต่ถ้าหิมะตกใหม่ๆสีขาวแบบนี้มันจะไม่ลื่นนะคะคุณปริยากรสวัสดีค่ะเมื่อวานที่ดูในพยากรณ์อากาศว่าหิมะตก2วันนะคะที่สวิตเมื่อวานเขาบอกว่าฝนตกแล้วก็ฝนตก2วันแล้วมันจะมีแดดอีก3วันแล้วก็หิมะอาทิตย์หน้าจะมาอีก3วันนะคะสวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบแอดมินทุ่มทุนมากนะคะดูนะคะแอดมินยืนอยู่คนเดียวนะคะในบรรยากาศแบบนี้เพราะคนที่อยู่ในนั้นเขาจะไม่กล้าคุณรู้สิริไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะสภาพอากาศมันคาดเดายากค่ะแอดมินไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีหิมะตกหรือเปล่าอันนี้ต้องรบกวนเป็นเช็คสภาพอากาศดูนะคะเพราะว่าสวัสดีค่ะคุณเจนขอบคุณมากค่ะคุณตวงแอดมินยอมเสียสละนี่แอดมินให้ดูกล้องหน้าแล้วกันนะว่าแอดมินอยู่แบบไหนนี่แอดมินอยู่แบบนี้เลยเพราะว่าเมื่อกี้แอดมินอยู่ในหมวกใช่ไหมเนี่ยดูหิมะมันตกแบบแอดมินไม่ไหวไงแอดมินก็เลยต้องกางร่มเห็นปะคะหิมะมันสาดแบบเสียงดังมากหิมะมันก็ไม่ต่างอะไรกับฝนน้ำแข็งที่ตกลงมาใส่เรานะคะเดี๋ยวแอดมินให้ดูมือแอดมินละกันเนี่ยค่ะแอดมินให้ดูมือนะหิมะมันตกแรงมากค่ะแอดมินเป็นอย่างนี้แล้วนะคะแอดมินเป็นคนที่แพ้หิมะมากเนี่ยค่ะถ้าแพ้มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะมือจะบวมแดงแล้วก็จะเริ่มเกิดอาการคันถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแอดมินก็สักพักนึงก็ต้องขอตัวแล้วนะคะเพราะว่าแอดมินแพ้หิมะแบบรุนแรงค่ะเพราะบางทีมันกัดกันอาจจะแบบกลายเป็นหนองไปเปื่อยอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะหนาวได้ยินเสียงอันนี้คือเสียงหิมะตกใส่ลมนะคะที่ได้ยินเสียงกันเนี่ยค่ะอันนี้เขาทำแบบเอาฟืนที่แบบใช้ในใช่เลยค่ะคุณรัศกรอาการประมาณนั้นเลยแต่ว่ามันจะเป็นแบบที่แอดมินให้ดูตอนแรกใครมาไม่ทันดูสโนว์เฟกไปย้อนหลังนะคะที่แอดมินทำตรงแขนเสื้อให้ดูอะค่ะว่าเป็นสโนว์เฟกสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะแอดมินอยู่ลิกินะคะ9องศาแต่ว่าหิมะตกแรงมากแอดมินดูค่ะทุกคนเขาหลบแต่แอดมินพาเดินไปดูนะคะว่าห
ทุกคนเขาไปหลบอยู่ในตู้รอรถแต่แอดมินอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศแอดมินก็เลยยอมเดินหนาวอยู่คนเดียวเนี่ยค่ะเขาหลบอยู่ตู้นั้นคนเยอะมากค่ะเนี่ยค่ะคนเยอะมากแล้วลูกค้าแอดมินก็หลบอยู่ในนั้นด้วยค่ะด้วยความยินดีค่ะคุณเจี๊ยบเนี่ยค่ะโอ้หนาวสุดๆแต่แอดมินรู้อยู่แล้วก็เลยเอาร่มมาเนี่ยค่ะตอนนี้ก็คือแบบมันแรงมากสวัสดีค่ะคุณพินค่ะก็มาดูแอดมินก็ได้นะคะใครยังไม่สะดวกมีเวลามาเที่ยวสวิตก็ดูไลฟ์แอดมินไปก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามก็ดูกันไปก่อนได้นะคะ โดยที่แบบอาจจะไม่ต้องมาหนาวเหมือนแอดมินแบบนี้นะคะก็ดูไลฟ์แอดมินไปก่อนได้ค่ะเนี่ยค่ะหนาวมากที่เมืองไทยอากาศเป็นยังไงบ้างคะสงกรานต์ยังเล่นกันอยู่หรือเปล่าเขียนมาคุยกันได้นะแอดมินกลายเป็นเล่นหิมะแทนสงกรานต์นะคะหนาวมากเลยค่ะเนี่ยค่ะดูเด็กคนนั้นเขาแบบดูสนุกมากเลยด้วยความยินดีค่ะขอบคุณที่ติดตามเหมือนกันนะคะสวัสดีค่ะนี่ค่ะแอดมินจะให้ดูหิมะตกเดี๋ยวแอดมินเหยียบให้ดูนะคะเนี่ยมันเป็นเหมือนน้ำแข็งอ่ะพอเหยียบปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้อะค่ะเนี่ยค่ะข้างบนน่ะหิมะท่วมแล้วนะคะเพราะว่ามันตกมาประมาณตอนแอดมินขึ้นมาหิมะยังไม่ตกหนักขนาดนี้มันเพิ่งตกแบบประมาณ1 ชั่วโมงนะคะเมื่อกี้สัญญาณเน็ตหายไปนะคะโอ้ยผู้ชมก็เลยลดลงเลยต้องขออภัยเพราะว่าสัญญาณมันแบบว่าถ้ามันหนาวมากหรือมีลมแรงหรือหิมะเยอะอะค่ะมันจะทำให้สัญญาณในมือถืออาจจะสโลว์ลงได้นะคะขอบคุณคุณรัชกรมากนะคะที่ส่งข่าวว่าสงกรานต์เลิกแล้วหนาวมากค่ะเนี่ยค่ะให้ดูต่อนะคะเพราะว่าปกติแอดมินจะบอกนะว่าแอดมินใช้โทรศัพท์ไม่เครื่องอื่นก็เป็นเหมือนกันนะคะเวลามันหนาวมากๆเครื่อง